สวัสดีครับกลับมาพบกับโจโกโร่ชาแนลนะครับผมโจคนเดิมนะฮะสำหรับคลิปนี้ฮะก็ตามที่สัญญาไว้ฮะเราจะมาพบกับเจ้า Edifier ES60 ตัวนี้นะฮะเปรียบเทียบกับเจ้าลำโพงสัญชาติอังกฤษอย่าง Marshall Emerton 2 ตัวนี้นะฮะเราต้องเท้าความก่อนนะเท้าความไปแล้วถ้าเกิดว่าใครดูคลิปผมไม่บ่อยจะมักจะได้ยินเขาเรียกว่าอะไรวลีประจำของผมก็คือคำว่าเท้าความคือทุกอย่างก็ต้องมีสตอรี่ตลอดนะฮะก็ประมาณว่าจริงๆเนี่ยเจ้าแบรนด์มาแชลเนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่ผมเคยใฝ่ฝันใช้คำว่าเคยใฝ่ฝันดีกว่าว่าจะได้มาครอบครองเป็นเจ้าของสักครั้งหนึ่งแต่ด้วยระยะเวลาช่วงตอนนั้นนี่ผมยังไม่ได้จริงจังกับการเล่นลำโพงสักเท่าไหร่คือสมัยก่อนประมาณช่วง7-8 ปีที่แล้วเนี่ยผมก็ใช้แค่หูฟังจีนบลูทูธธรรมดาตัว 200-300 บาทก็คือใช้งานเพลิดเพลินของความสุขในระดับแค่นั้นนะช่วงนั้นนะผมก็เห็นแล้วแหละว่าลำโพงมาแชลเนี่ยมันดังแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ราคาของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงผมก็เลยยังไม่ได้คิดที่จะทุ่มเงินไปกับอุปกรณ์ในการฟังเสียงณตอนนั้นนะแต่ณปัจจุบันเนี้ยโอเคในเมื่อผมเริ่มหันมาเล่นลำโพงบ้างแล้วเนี่ยก็เลยโอเคไหนๆแล้วมันก็เคยเป็นลำโพงที่เราใฝ่ฝันมาตลอดนะก็ลองเอามาใช้ดูสักครั้งหนึ่งก็ได้บวกกับการที่ผมเนี่ยไปเห็นเจ้า Edifier ES60 ตัวเนี้ยเป็นโปรดักต์ใหม่ของเขาที่ออกมาเดือนนี้นะครับเพิ่งออกมาเลยเมื่อประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยรูปทรงของมันเนี่ยมีความคล้ายกับมาแชลคือออกไปทางโทนเดียวกันนะผมก็เลยโอเคเอา ES60 เนี่ยลองมาเทียบกับมาแชลดูซิว่าลำโพงที่มันมีราคาต่างกันเกือบครึ่งเนี่ยมันจะมีเสียงเนี่ยแตกต่างกันแบบไหนบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงเทียบคร่าวๆกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยเกี่ยวกับรายละเอียดสเปคกันอีกทีนึงฮะ見たことないディープな世界へ狂わせるような甘い蜜はトゲをまとうファイバーフェイバー一瞬から永遠へ花が色をつけるように鮮やかに叫ぶ紫に焼き付けたキスマーク目を開ければ魅惑のステージ踊ります Let's crazy dancing鳴りやまないことの果て溢れ出していくノイズが乾いた体を壁払いのけて夜を照らす光の朝
scared that I'ma walk away? I know you can't take it day by day. You just gotta trust that I'ma pick you up, even on the days when you don't think you're good enough. I know you're scared that I'ma walk away. But if it's you, there's nothing I won't do. And giving up, there's nothing I won't prove. I'll always stay, 'cause you're too good to lose. 'Cause if it's you, there's nothing I won't do. Nothing I won't do. When it's dark, no, I'll be the light. When it's hard, I'll be right by your side. You just gotta trust that I'ma pick you up, even on the days when you don't think you're good enough. When it's dark, no, I'll be the light. 'Cause if it's you, there's nothing I won't do. And giving up, there's nothing I won't prove. I'll always stay, 'cause you're too good to lose. 'Cause if it's you, there's nothing I won't do. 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 เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่เราไปฟังการเทียบเสียงระหว่างลำโพงสัญชาติอังกฤษกับลำโพงสัญชาติจีนแผ่นดินใหญ่มาแล้วเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างในมุมของเพื่อนๆแต่สำหรับผมนะต้องบอกไว้ตรงนี้ก่อนนะว่าความเห็นที่ผมพูดเนี่ยเป็นความเห็นและความชอบส่วนตัวของผมเท่านั้นนะเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นไปในแนวทางเดียวกับผมก็ได้อันนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะเราเคารพความเห็นซึ่งกันและกันนะฮะก็ส่วนตัวผมนะมาแชลเอเมอร์ตันทูเนี่ยเขามีความโดดเด่นในเรื่องของเสียงกลางและเสียงแหลมยิ่งเสียงแหลมเนี่ยเป็นอะไรที่มันชัดเจนมากในขณะที่ถ้าเกิดว่าเปิดเสียงดังมากๆเนี่ยเปิดแบบเสียงสุดสมมติว่าเปิดเสียงสุดเลยนะเสียงแหลมมันจะไปกวนย่านอื่นจนผมฟังเองแล้วรู้สึกว่ามันไม่มีความไพเราะอยู่ในการฟังแบบนั้นเลยนะต้องดรอปเสียงลงมาหน่อยสักประมาณ 80% นะโอเคมันจะพอฟังได้นะเขาเด่นย่านเสียงสูงกับเสียงกลางในขณะที่เสียงเบสเนี่ยค่อนข้างที่จะด้อยไปเลยแต่ว่าถ้าถามผมว่าจริงๆเนี่ยมันก็คาดหวังในเรื่องของเบสเนี่ยในลำโพงขนาดตัวแค่เนี่ยไม่ค่อยจะได้อยู่แล้วนะตามปกติทั่วไปตัวด้วยความที่ว่ามันมีคำว่ามาแชลเนี่ยมาค้ำคออยู่มีศักดิ์ศรีของความเป็นมาแชลอยู่ผมก็เลยคาดหวังกับมันไว้มากครับก่อนที่จะซื้อแต่ว่าผลที่ได้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ผมหวังไว้มากนักก็เลยรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยสำหรับ Emerton 2 นะทีนี้เราพูดถึง Edifier ES60 ตัวนี้กันมากครับต้องบอกเลยว่าสัมพันธ์แรกผมเปิดเลยตอนที่มาแชลยังไม่มาส่งนะต้องบอกผมสั่งไปพร้อมกันแต่ว่ามาแชลเนี่ยมาส่งทีหลังระหว่างที่เรามาแชลมาส่งเปิด ES60 ฟังก่อนก็ต้องบอกว่าโอเคมันเสียงมันคุ้มค่าตัวในราคา 3,000 ก็คือไม่ได้แย่เลยเบสเนี่ยมีให้คุณสัมผัสได้แน่ๆถึงแม้ว่ามันจะเป็นลำโพงพกพานะแต่สิ่งที่เขาเด่นเลยเนี่ยก็คือเสียงเบสเนี่ยจะเด่นกว่าย่านอื่นเลย
รองลงมาก็คือเสียงกลางแล้วก็เสียงสูงถ้าตีเป็นกราฟเนี่ยผมให้เสียงเบสเนี่ยเขาอยู่กราฟระดับสูงสุดเลยในขณะที่เสียงกลางกับเสียงแหลมเนี่ยจะอยู่ในระนาบเดียวกันนะฮะจุดเด่นก็คือเรื่องเบสเลยสำหรับผมซึ่งลำโพงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสัมผัสเบสของมันได้เนี่ยไม่ว่าเราจะฟังเพลงแนวไหนมันได้ทุกแนวหมดนะขอแค่มีเบสมาคออยู่ในเสียงนั้นๆด้วยนะฮะมันจะทำให้มีความนุ่มมีความฟังสบายเวลาเราฟังเพลงนะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพอไปทางแบบเพลงที่มันถ้าเกิดว่าคุณจะคาดหวังเพลงที่มันแบบเอฟเฟกต์เสียงกีตาร์จ๋าๆหรือว่าแบบแนวล็อกเน้นเสียงกีตาร์เสียงแตกอะไรพวกเนี้ยโอเค Edifier ES60 อาจจะให้คุณไม่ได้แต่มันไม่ได้แย่นะฮะแต่แค่มันไปไม่ถึงคำว่าเสียงแสบๆของพวกเอฟเฟกต์กีตาร์เสียงแตกอะไรประมาณนี้ฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมาเชลเขาถนัดอยู่แล้วเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเพลงล็อกเพลงเมทัลที่เน้นเสียงกีตาร์เอฟเฟกต์เสียงกีตาร์แตกๆเพลงบัตตันทูเนี่ยทำได้ดีมากนะแต่ด้านเพื่อนชอบเพลงนี้มันแบบฟังเน้นฟังสบายๆฟังกล่อมๆฟังได้เรื่อยๆหรือว่าเป็นเพลงที่แบบโอเคมีเบสหน่อยในเรื่องของเพลงล็อกเพลงเมทัลอย่างเงี้ยตัว ES60 จะได้เปรียบในเรื่องของการที่เขามีเสียงเบสฉะนั้นเนี่ยพอมันมีเสียงเบสเสียงต่ำเนี่ยมันทำให้ยินเสียงเนื้อกลองได้อย่างชัดเจนนะในขณะที่เอเวอร์ตันทูเนี่ยโอเคมันได้ล็อกได้เรื่องของเสียงกีตาร์แหละแต่เสียงกลองเสียงกระเดื่องในพวกเนี้ยมันได้ยินน้อยมากมันเลยทำให้อารมณ์ความเป็นล็อกเนี่ยมันไม่เต็มที่ฮะมันได้ยินชัดเจนแค่เสียงกีตาร์อย่างเดียวก็สรุปโดยรวมนะในเรื่องของเสียงเนี่ยทางเอเวอร์ตันทูเนี่ยเสียงเขาจะออกแนวแบบจัดจ้านหน่อยแสบแบบบอกไม่ถูกถ้าเกิดว่ามันเป็นคำนี่โอเคออกแนวแบบรสเผ็ดจัดจ้านหน่อยอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ES60 ตัวเนี้ยเขาจะออกแนวแบบฟังตึบนุ่มก็ได้สบายเคลิ้มได้ทุกแนวครอบคลุมหมดนะฮะประมาณนี้ทีนี้เรามาคุยถึงเรื่องสเปคกันบ้างทั้ง2ตัวเนี่ยให้บลูทูธมาต่างเวอร์ชันกันก็คือ Ableton Tool เนี่ยเขาออกมานานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยบลูทูธเขาจะเป็นเวอร์ชันเก่ากว่าก็คือบลูทูธเวอร์ชัน 5.1 นะในขณะเดียวกัน ES60 เพิ่งจะเปิดตัวมาเมื่อประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วแน่นอนว่าก็ใช้บลูทูธเวอร์ชันล่าสุดก็คือบลูทูธเวอร์ชัน 5.4 นะแต่ทั้ง2ตัวนะฮะไม่ได้มีโคเด็กอะไรพิเศษมาให้ก็คือมีพื้นฐาน SVC มาให้ปกตินะสำหรับการใช้งานบลูทูธส่วนเรื่องการเชื่อมต่ออื่นเนี่ยสำหรับ Ableton Tool เนี่ยจะไม่มีนะแต่ว่าสำหรับ ES60 เนี่ยเขาจะมีการเชื่อมต่อUSB Type C มาให้ด้วยซึ่งก็คือตัวด้านหลังลำโพงตรงนี้นะฮะ Type C ตรงเนี้ยเขาไว้ใช้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ในลำโพงแล้วก็ใช้เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์กับสมาร์ทโฟนสำหรับการสตรีมเพลงผ่านคอมพิวเตอร์แล้วก็สมาร์ทโฟนได้เลยครับตรงนี้ก็เป็นอีกข้อดีของเขาที่ไม่ได้จำกัดการเชื่อมต่อแค่บลูทูธอย่างเดียวจริงๆเราพูดถึงเรื่องกำลังขับกันบ้างนะAbleton Tool เนี่ยกำลังขับเขาน้อยเพียงแค่20 วัตต์ในขณะเดียวกันเนี่ย ES60 ให้กำลังขับมาถึง34 วัตต์เลยนะก็คือถ้าเกิดว่าเปิดเสียงดังสุดทั้งคู่เนี่ยAbleton Tool เนี่ยจะเปิดได้เบากว่า ES60 นะซึ่งมันก็ไม่มีอะไรน่าแปลกใจแล้วว่าดูจากขนาดตัวก็น่าจะรู้แล้วนะส่วนเรื่องความจุของแบตเตอรี่นะฮะตรงเรื่องของความจุแบตเตอรี่เนี่ยผมไม่สามารถหาข้อมูลได้ว่ามีความจุกี่มิลลิแอมป์แต่ว่าผมจะได้มาในข้อมูลของเรื่องการใช้งานต่อชั่วโมงนะฮะในส่วนของ Ableton Tool เนี่ยเขาเคลมมาว่าก็สามารถเนี่ยชาร์จ3ชั่วโมงเต็ม 100% สามารถใช้งานได้30ชั่วโมงบวกนะฮะหรือ30ชั่วโมงขึ้นไปแต่เขาไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับว่าคุณจะต้องเปิดด้วยความดังที่เท่าไหร่คุณถึงจะใช้งานได้30ชั่วโมงบวกในขณะเดียวกันเนี่ย ES60 เนี่ยในการชาร์จเต็มของเขา1ครั้งเนี่ยเขาสามารถใช้งานได้แค่9ชั่วโมงอันนี้ก็คือข้อแตกต่างที่ยังเห็นยังได้ชัดสำหรับเจ้า2ตัวนี้นะในส่วนของ Ableton Tool เนี่ยเขาไม่ได้ระบุนะครับว่าไอ้3ชั่วโมงบวกของเขาเนี่ยมันต้องเปิดที่ความดังที่เท่าไหร่ถึงจะสามารถใช้ได้ระยะเวลานานขนาดนั้นนะแต่ในฝั่งของ ES60 เนี่ยเขาระบุมาเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้งานให้ได้ประสิทธิภาพแบตเตอรี่ 100% ยาวนาน9ชั่วโมงเนี่ยคุณจะต้องเปิดความดังที่ 50% แล้วก็ปิดเอฟเฟกต์ไฟเดี๋ยวผมเปิดเปิดเอฟเฟกต์ไฟให้ดูเนี่ยฮะ ES60 ก็จะมีเอฟเฟกต์ไฟตรงนี้มาให้ด้วยคุณจะต้องปิดไฟตรงนี้นะบวกกับเปิดความดังแค่ 50% ถึงจะสามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้ถึง9ชั่วโมงถ้าเกิดว่าคุณเปิดไฟไปด้วยเปิดเสียงดังมากกว่า 50% มันก็จะลดหย่อนระยะเวลาการใช้งาน
ตามลำดับนะครับทีนี้เราพูดถึงเรื่องเสียงการเชื่อมต่อกันบ้างฮะตัว Ableton 2เนี่ยฮะเขาได้มีเสียงเอกลักษณ์เลยเวลาเราเปิดเครื่องมาเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังนะประมาณนี้นะฮะเสียงเขาเป็นเสียงเอฟเฟกต์กีตาร์ขึ้นมาก็ฟังสำหรับคือผมต้องยอมรับเลยว่าตรงเนี้ยเป็นส่วนที่ผมชอบมากๆของ Marshall นะคือเป็นเสียงเอกลักษณ์ของเขาเลยแต่ในส่วนของ Edifier เนี่ยเขาจะไม่มีเสียงเปิดเครื่องนะจะมีแค่เสียงต่อบลูทูธต่อไปเป็นเรื่องของการตอบสนองย่านความถี่ของทั้งสองรุ่นนะฮะ Marshall Ableton 2เนี่ยเขาตอบสนองย่านความถี่ต่ำสุดก็คือ60 เฮิรตซ์ไปถึงสูงสุดคือ20 กิโลเฮิรตซ์นะฮะในขณะที่ ES60 เนี่ยต่ำสุดเขาได้ที่58 เฮิรตซ์ซึ่งต่ำกว่า Ableton 2เนี่ย2 เฮิรตซ์แต่ถ้าถามว่าใช้งานจริงเนี่ยไม่รู้สึกเลยครับแค่2 เฮิรตซ์นะคุณสัมผัสไม่ได้หรอกแล้วก็สูงสุดก็ไปที่20 กิโลเฮิรตซ์เท่ากับ Ableton 2นะครับและทั้ง2รุ่นเนี่ยมีฟังก์ชันเทคโนโลยีกันน้ำกันฝุ่น IP มาให้นะก็คือแต่ Ableton เนี่ยเขาจะได้เปรียบหน่อยตรงที่ว่าเขาให้เป็น IP67 มาก็คือกันฝุ่นเนี่ย 100%แล้วก็สามารถกันน้ำคือจมน้ำได้เนี่ยลึก1 เมตรนาน30 นาทีนะคุณเอาไปแช่น้ำได้เลยในความลึกที่1 เมตร30 นาทีแล้วก็เอาขึ้นมาแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ES60 เนี่ยให้มาแค่ IP66 ก็คือมีคุณสมบัติแค่กันฝุ่น 100% ส่วนในเรื่องของกันน้ำเนี่ยจะไม่สามารถเอาไปแช่น้ำแบบ Ableton ได้นะฮะก็คือกันน้ำหยดกันน้ำลาดอะไรประมาณนี้ได้นิดหน่อยแต่ไม่สามารถแช่น้ำ1 เมตรแล้วก็นาน30 นาทีได้แต่ถ้าถามผมว่ามันสามารถสมมติหล่นไปในน้ำเนี่ยแล้วคุณเอาเก็บขึ้นมาในช่วงเวลาที่มันไม่นานเนี่ยผมคิดว่าน้ำมันก็อาจจะยังไม่เข้านะและสิ่งหนึ่งที่ทั้ง2ลำโพงนี้มีเหมือนกันก็คือฟังก์ชันการเชื่อมต่อกับลำโพงตัวอื่นที่หมายถึงว่าสมมติว่า Ableton เนี่ยเขาที่มีฟังก์ชันหนึ่งที่ว่า Stack ก็คือสามารถเชื่อมต่อ Ableton เนี่ยเหมือนกัน Ableton ผมไม่แน่ใจว่า Ableton รุ่นแรกเนี่ยหรือ Ableton รุ่นอื่นจะเชื่อมต่อได้หรือเปล่าแต่สำหรับ Ableton 2ด้วยกันเนี่ยสามารถเชื่อมต่อด้วยกันได้เลยเพิ่มจาก1 ตัวเป็น2 ตัวแต่ไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มได้สูงสุดทั้งหมดกี่ตัวนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไอการเชื่อมต่อสแต็กของเขาเนี่ยมันจะไม่รองรับระบบเสียงสเตอริโอนะจะทำได้แค่เพียงว่าทำให้ลำโพงเนี่ยมันมีเสียงดังขึ้นเพราะว่าคุณเอาลำโพง2 ตัวมาต่อกันก็คือเพิ่มมาลดในเรื่องของเสียงดังขึ้นแค่นั้นเองแต่ในขณะเดียวกันครับ ES60 เนี่ยเขาให้ฟังก์ชันการเชื่อมต่อลำโพงคู่มาก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณมี ES60 เนี่ย2 ตัวเอามาเชื่อมต่อกันนะคุณสามารถตั้งค่ามันเป็นระบบสเตอริโอได้เลยให้มันแยกซ้ายขวาเป็นเหมือนลำโพง 2.0 ได้เลยนะอันนี้ก็คือข้อดีของ ES60 ตรงฟังก์ชันนี้นะครับทีนี้เราพูดถึงเรื่องสเปคของดอกลำโพงกันบ้างครับเดี๋ยวผมยกไปดูให้การเริ่มจากMarshallก่อนผมจะไม่ได้แกะออกมาให้ดูนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องปล่อยต่อไปฉะนั้นผมจะรีวิวไม่ได้เดี๋ยวคนนี้เขาได้รับต่อไปเนี่ยจะได้รับพรที่มันมีตำหนิไปก็คือMarshallเนี่ยให้ดอกแบบ full length มา2 ดอกหน้าแล้วก็หลังนะเป็นดอก full length ขนาด2 นิ้วแล้วก็จะมี passive bass มาให้ทั้งหน้าหลังเลยนะครับก็คือลำโพงทั้ง2 รุ่นนี้จะมีเสียงออกทั้งหน้าและหลังซึ่งเวลาเราตั้งเนี่ยเสียงมันก็จะออกรอบทิศทาง360 องศาเลยนะในขณะที่ Edifier ES60 ตัวนี้นะเขาจะให้ดอกลำโพงเป็นแบบดอกแยกมาก็คือดอกทวิตเตอร์กับดอกมิดเบสนะแต่ว่าทวิตเตอร์เนี่ยเขาจะให้มา2 ดอกขนาดดอกทวิตเตอร์เนี่ยคือขนาด 0.75 นิ้วก็คือให้มาด้านหน้า1 ดอกแล้วก็ด้านหลัง1 ดอกแต่ในส่วนของดอกมิดเบสเนี่ยตัวนี้เขาจะใช้เป็นดอกมิดเบสที่เป็นรูปทรงวงรีนะซึ่งขนาดเนี่ยผมจำไม่ได้แต่เท่าไหร่ว่าเป็นขนาดเท่าไหร่จะเป็นดอกมิดเบสที่ให้เสียงต่ำกับเสียงกลางเนี่ยแยกออกมาเป็นวงรีในขณะเดียวกันเนี่ยด้านหลังเนี่ยเขาจะไม่ให้ดอกมิดเบสมาแต่ว่าเขาทำเป็นพาสซีฟเบสมาอยู่ด้านหลังก็เท่ากับว่าให้ทวิตเตอร์มา2 ดอกแล้วก็มิดเบสมา1 ดอกบวกกับพาสซีฟเบสด้านหลังเดี๋ยวผมให้ดูปุ่มด้านบนนะตรงนี้เขามีอะไรบ้างของ Edifier ตรงนี้จะเป็นปุ่มเปลี่ยนสีไฟเปลี่ยนโหมดไฟนะสามารถจิ้มมันก็จะเปิดปิดโหมดไฟอย่างนี้ได้นะฮะแล้วก็ไอเรื่องไฟเนี่ยสามารถจะปรับเปลี่ยนในแอปได้นะตรงนี้ก็เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงเปิดปิดเครื่องแล้วก็เปลี่ยนโหมดนะฮะกด1 ครั้งเนี่ยถ้าเกิดไฟสีฟ้ากระพริบก็เป็นโหมดบลูทูธแต่ถ้าว่ากดอีก1 ครั้งไฟสีแดงก็จะเป็นโหมดสำหรับใช้ช่อง USB Type C นะตรงนี้สำหรับเป็นปุ่มเล่นเพลงแล้วก็หยุดเพลงตรงนี้เป็นสถานะแบตเตอรี่นะฮะมีทั้งหมด4 ขีดส่วนในส่วนของ Ableton 2เขาจะมีมาให้เนี่ยตรงนี้จะเป็นแถบสถานะแบตเตอรี่อันนี้ผมเปิดให้ดูก่อนครับนี่ฮะจะเป็นแถบสถานะแบตเตอรี่แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มแพร์บลูทูธนะฮะแล้วก็
ตรงหนอบตรงนี้หนอบเดียวเลยนะสามารถใช้เพิ่มลดเสียงแล้วก็เปลี่ยนเพลงได้เลยแล้วก็ปุ่มเปิดเครื่องไปในตัวนะครับลำโพงทั้ง2รุ่นนี้เขามีแอปสำหรับเชื่อมต่อใช้งานในสมาร์ทโฟนให้ก็คืออย่าง Marshall เนี่ยจะมีเป็นแอป Marshall Bluetooth แต่สำหรับ Ableton 2เนี่ยเขาเล่นในแอปได้แค่ปรับลูกเล่นของ EQ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูตรงนี้นะฮะว่าในแอปที่เขาปรับ EQ เนี่ยมี EQ อะไรบ้างก็จะมีในส่วนแรกเลยเป็น EQ ของ Marshall ที่เขาปรับแต่งเสียงมาเป็นเอกลักษณ์ของ Marshall นะส่วน EQ ที่2เนี่ยเป็น EQ Put เพราะใช้คำว่า Put นะฮะส่วนล่างสุดเนี่ยจะเป็น EQ ไว้ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเน้นในเรื่องของเสียงร้องเสียงกลางนะน่าจะประมาณนั้นสำหรับ Marshall ก็ปรับได้ประมาณนี้ในส่วนของ ES60 เนี่ยเขาจะมีลูกเล่นเยอะหน่อยในการปรับในแอปของ Edifier Connect เดี๋ยวผมขึ้นไว้ตรงนี้ให้นะก็คือจะมีปรับในเรื่องของแสงไฟมีปรับในเรื่องของpreset EQ ก็คือมีเกม movie music แล้วก็มีแบบการใช้งานแบบนอกอาคารนี่ก็คือโหมด EQ ที่เขามีมาให้แต่ถ้าถามผมนะครับทั้ง4โหมดเนี่ยผมลองปรับดูแล้วมันไม่รู้สึกแตกต่างมากสักเท่าไหร่ที่จะรู้สึกแตกต่างเห็นได้ชัดเจนก็คือโหมด music ไม่ใช่โหมด music สิโหมด movie ฮะที่จะบูสต์เสียงเบสขึ้นมามากกว่าโหมดอื่นแต่สำหรับโหมดอื่นเนี่ยลองปรับดูแล้วมันไม่ได้ค่อยรู้สึกแตกต่างกันสักเท่าไหร่แล้วก็จะมีฟังก์ชันพิเศษอย่างหนึ่งนะที่ผมมองว่าจริงๆมันไม่ต้องมีมาก็ได้แต่เขาอาจจะมีมาให้เก๋ๆก็คือฟังก์ชันการสลับช่องสัญญาณเสียงของเขาก็อย่างที่ผมบอกก็คือES60 เนี่ยเขามีดอกทวิตเตอร์มาให้ทั้งหน้าหลัง2ดอกหน้า1ดอกหลัง1ดอกนะในโหมดเนี้ยเขาก็จะมีปรับเป็นช่องสัญญาณให้ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้เสียงช่องสัญญาณซ้ายก็คือเป็นเสียงระบบสเตอริโอแยกซ้ายขวานะคุณอยากให้เสียงซ้ายเนี่ยที่เป็นเสียงย่านแหลมที่มันจะมาออกที่ดอกทวิตเตอร์เนี่ยนะฮะอยากให้เสียงด้านซ้ายเนี่ยมาออกด้านหน้าคนก็แค่ปรับโหมดนั้นที่ช่องสัญญาณซ้ายออกทางด้านหน้าลำโพงแล้วก็ช่องสัญญาณขวาจะไปออกทางด้านหลังลำโพงซึ่งมันก็ถ้าเกิดว่าคุณเปิดเทสในคอมใน YouTube อะไรเงี้ยเวลาคุณเทสลำโพงซ้ายขวาเนี่ยฮะคุณลองเอาหูแนบเวลาคุณปรับฟังก์ชันเนี้ยมันจะสัมผัสด้านนิดนึงนะในช่วงที่ช่องสัญญาณออกซ้ายเนี่ยในย่านของเสียงสูงเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณปรับไว้มันก็จะแยกอย่างชัดเจนนะแต่ถ้าถามผมว่ามันฟังแล้วมันรู้สึกว้าวมันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอ่ะมันต้องเอาหูไปแนบจริงๆถึงจะได้ยินนะต้องความสลับความต่างตรงนี้เพราะว่ามันสลับแค่ดอกทวิตเตอร์ฮะมันก็เลยแบบไม่ค่อยได้รู้สึกแบบชัดเจนอะไรมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะใส่ไม้เท่ๆเฉยๆให้มันดูมีลูกเล่นอะไรมากขึ้นแค่นั้นเองผมลืมอีกอย่างก็คือเรื่องของน้ำหนักเจ้า Ableton 2เนี่ยมีน้ำหนักที่ 0.7 กิโลนะก็คือไม่ถึง1โลในขนาดเดียวกันเนี่ย ES60 เนี่ยเขาหนักอยู่ที่ 1.04 กิโลก็คือตีไปกลมๆก็คือ1โลนั่นเองเอาจริงๆอ่ะมันก็ต่างกันไม่เท่าไหร่นะฮะทีนี้เราพูดถึงเรื่องวัสดุกันบ้างต้องบอกเลยว่าทั้ง2แบรนด์เนี่ยให้วัสดุมาที่พรีเมียมทั้งคู่นะฮะMarshallเนี่ยก็ดูโอเครูปลักษณ์พรีเมียมวัสดุเขาดูสวยงามอยู่แล้วในสไตล์ของ Marshall แบรนด์อังกฤษนะฮะเขาเคลมมาว่า Ableton 2เนี่ยใช้วัสดุรีไซเคิล 100% นะแต่ถ้าถามผมว่าใช้วัสดุรีไซเคิล 100% เนี่ยแต่ราคายังแรงอยู่เนี่ยก็น่าคิดนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ย ES60 เนี่ยวัสดุก็คล้ายๆ Ableton นะแต่ว่าในเรื่องของการพิมพ์ลายปั๊มยางเนี่ยถ้าเพื่อนๆจะสังเกตนะฮะเนี่ยของ Marshall เขาจะมีปั๊มลายมาให้เนี่ยตรงยางเนี่ยครับเป็นลายที่ชัดเจนกว่าในขณะที่ ES60 เนี่ยลายเขาจะไม่ค่อยลึกมากเหมือน Marshall นะก็แล้วแต่คนชอบนะฮะตรงนี้ก็จะมีตะแกรงหน้าลำโพงก็จะมีคำว่า Marshall ส่วน Edifier เนี่ยก็จะมีโลโก้ Edifier ตรงนี้มาให้นะครับโอเคครับทีนี้เรามาสรุปเรื่องความคุ้มค่าในเม็ดเงินที่ต้องจ่ายไปบ้างผมจะต้องบอกว่าอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นสาวกMarshallอยู่แล้วโอเคไม่ต้องรีรอครับคุณสามารถตัดสินใจซื้อMarshallได้เลยเพราะว่ายังไงคุณก็เป็นสาวกMarshallอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่สาวกMarshallคุณต้องการลำโพงพกพาสักตัวหนึ่งเวลาไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวอะไรก็แล้วแต่หรือว่าไปสังสรรค์ปาร์ตี้วงเหล้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ Edifier ES60 ตัวเนี้ยตอบโจทย์คุณได้ในราคาที่ถูกกว่าMarshallเกือบครึ่งซึ่ง Edifier ES60 เนี่ยผมได้มาในราคา 3,000 กับ 1 บาทจากร้านใน Shopee นะร้าน Edifier เขาสามารถทำราคาได้ต่ำสุดนะตอนนี้ก็คือไม่รวมการใช้คอยนะฮะคือการใช้โค้ดส่วนลด
จากหน้าร้านแล้วก็โค้ดส่วนลดของ Shopee เท่านั้นจะอยู่ที่ประมาณ 2,980 ถ้าที่ผมลองหาโค้ดทำได้นะฮะในส่วนของมาเชลเมตัน2ตัวนี้ผมได้มาในราคา 4,990 รวมการใช้โค้ดลดแล้วนะฮะซึ่งมันต่ำได้กว่านี้อีกก็คือประมาณ 4,780 กว่าบาทซึ่งต่างกันได้มากกว่าที่ผมได้มานะผมซื้อมาจากร้านของ Marshall Official แล้วใน Shopee คือต้องบอกก่อนว่า Marshall เนี่ยผมไม่กล้าซื้อจากร้านไหนเลยถ้าเกิดว่าไม่ใช่ร้านที่เป็น Official นะแล้วก็เป็นตัวแทนนำเข้าเขาจะมีตัวแทนนำเข้าอยู่ที่เป็นผมดูแล้วนะนี่ฮะที่กล่องเขาจะมีตรงนี้นะ ASH เป็นตัวแทนนำเข้ามาใช้อย่างเป็นทางการสำหรับประเทศไทยนะฮะก็ผมซื้อจากร้านนั้นเลยเพราะว่าของปลอม Marshall เนี่ยต้องบอกตรงว่าเยอะมากแล้วผมเพิ่งได้ข้อมูลมาใหม่เมื่อก่อนเนี่ยผมคิดว่าการจะเช็คลำโพง Marshall เนี่ยคุณแค่ต่อแอปในโทรศัพท์ได้เนี่ยมันก็หมายถึงของแท้แล้วแต่ณปัจจุบันนี้ผมได้ข้อมูลมาใหม่จากเพื่อนๆที่ใช้งานนะก็คือเดี๋ยวนี้มันปลอมกันยันต่อแอปสามารถต่อแอป Marshall อัปเดตเฟิร์มแวร์ได้แล้วนะปลอมกันได้ขนาดนั้นเลยนะปลอมกันยันชิปข้างในเลยซึ่งเป็นอะไรที่แบบผมตกใจมากผมก็เลยเนี่ยฮะไม่ซื้อที่อื่นเลยนอกจากมาแชร์ Official จากตัวแทนของเขาตรงๆนะในขณะเดียวกันที่ ES60 เนี่ยถ้าคุณซื้อเนี่ยคุณสบายใจหน่อยเพราะว่า A-Fire ณปัจจุบันนี้ยังไม่มีของปลอมนะอย่างที่บอกฮะถ้าเกิดว่าคุณกำลังหาลำโพงใช้1ตัวไปพกพาวงเล่าปาร์ตี้แล้วก็แล้วแต่ที่ผมบอกแล้วงบคุณอาจจะไม่ได้เยอะมากเนี่ยฮะ ES60 เป็นคำตอบให้คุณแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสาวกมาแชร์อยู่แล้วแน่นอนถ้าคุณเป็นสาวกมาแชร์เนี่ยคุณไม่สนเรื่องราคาอยู่แล้วคุณอาจจะขอแค่ได้เสพคำว่ามาแชลเนี่ยมันก็แค่ถึงมาแชลเนี่ยมันก็เท่แล้วครับผมเข้าใจฟีลเข้าใจความรู้สึกนะฮะถ้ามีคำว่ามาแชลเนี่ยมันก็เท่แล้วอาจจะใช้งานได้ในปาร์ตี้ในวงเล่าเนี่ยได้แบบไม่ต้องโฟกัสเสียงเพลงอะไรมากคือเปิดคอไปตามสไตล์ของลำโพงพกพาทั้ง2ตัวหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะช่วยเพื่อนๆตัดสินใจได้ไม่มากก็น้อยนะสำหรับคนที่กำลังลังเลอยู่ก็ประมาณนี้แล้วกันฮะสำหรับผมเดี๋ยวจะมีรีวิวลำโพงอายิมาที่ค้างไว้คือ S30 ลำโพงทรงสามเหลี่ยมนะผมกำลังเร่งทำคลิปให้อยู่ถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้ที่ใต้วิดีโอนี้นะถ้าเกิดว่าผมมีข้อมูลผมจะมาตอบให้แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีแต่เพียงเท่านี้นะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะก็ไม่ฝากอะไรทั้งนั้นอยากทำอะไรก็ทำอยากกดอะไรก็กดก็แค่สละเวลามาดูวิดีโอผมในแค่นี้ผมก็ชื่นใจมากแล้วฮะหวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้กันนะไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ